ข้อที่คุณกิชาและอาจารย์ธนิกจะมานำเสนอนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นผมอาหารและการอพยพการศึกษาด้านโบราณคดีชีววิทยาของมัมมี่จากอารยธรรมโบราณคดีในอเมริกาใต้นะครับทุกท่านก็พอจะมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอารยธรรมของมนุษย์ในอเมริกาใต้นะครับวันนี้เราจะมาติดตามความก้าวหน้าทางการศึกษาด้านโบราณคดีว่าการศึกษาวิจัยมนุษย์ในอดีตโดยเฉพาะในประเทศแถบลาตินอเมริกาเนี่ยข้อค้นพบเกี่ยวกับสังคมวัฒนธรรมของมนุษย์โดยศึกษาจากกระบวนทัศน์โบราณคดีชีววิทยาเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจหลักฐานหรือเข้าใจข้อค้นพบใหม่ๆที่เป็นสังคมวัฒนธรรมของมนุษย์อย่างไรแล้วในสังคมไทยเราจะเรียนรู้จากเรื่องเหล่านี้ได้มากน้อยแค่ไหนก็ขอเรียนเชิญวิทยากรเลยครับขอบคุณครับดร.นฤพลดวงพิเศษครับก็ขออนุญาตพูดก่อนจะแนะนำวิทยากรสั้นๆคือจริงๆแล้วผมกับจีน่าเพิ่งจะเจอกันที่เมืองไทยนะครับไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับแต่ว่าเคยติดต่อกันทางอีเมลนะครับจีน่าปัจจุบันเขาเป็นนักศึกษาปริญญาเอกนะอยู่ที่U of California Merced นะครับที่อเมริกาเขาเรียนจบปริญญาตรีจากUC Berkeley นะครับ U of California ที่ Berkeley แล้วก็ตอนนี้มาเรียนต่อปริญญาเอกที่ UC Merced นะครับเขาสนใจเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่า bioarchaeology หรือโบราณชีววิทยานะฮะเรื่องของอย่างเช่นเรื่องของอาหารการกินนะฮะคือศึกษาเรื่องของคนจากซากของคนนะฮะจากซากไม่ว่าจะเป็นกระดูกไม่ว่าจะเป็นฟันไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเล็บอะไรก็ตามแต่นะครับเท่าที่มันจะเหลืออยู่ในแหล่งโบราณคดีนะครับเขามีประสบการณ์ในการทำวิจัยในโบลิเวียในชิลีในเปรูแล้วก็ในจีนด้วยนะครับก็พอเข้ามาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสดีนะครับที่จะได้ให้เขานำเสนองานวิจัยของเขาที่ทำในอเมริกาใต้ก็ถามเขาดูว่าเขายินดีจะมาพูดไหมเขาก็ยินดีผมก็เลยติดต่อทางศูนย์วิทยาสินธรซึ่งทางนี้ก็ให้เกียรติมากนะครับในการจัดการบรรยายครั้งนี้นะให้สถานที่ให้คือดูแลอย่างทุกอย่างดีมากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราสองคนดีใจมากที่จะได้มีโอกาสได้นำเสนอข้อมูลจากการวิจัยนะครับผมจะแบบนี้นะครับในการแปลของผมอาจจะให้จีน่าบรรยายพูดไปอาจจะ1สไลด์หรือ2สไลด์นะฮะแล้วก็ผมก็จะสรุปนะฮะบางสไลด์ที่มันเป็นเรื่องต่อกันผมอาจจะให้พูดเข้าไปสัก 3-4 สไลด์แล้วผมค่อยสรุปนะครับจะไม่ใช่สรุปทีเดียวตอนที่เขาพูดจบนะครับอาจจะสรุปอยู่บ่อยๆหรือแปลถอดความอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็คาดว่าเราจะพอมีเวลาเหลือสำหรับการซักถามในตอนท้ายๆนะครับโอเคสวัสดีค่ะทุกคนนะคะดิฉันขอบคุณทุกคนที่สนใจการบรรยายครั้งนี้ค่ะดิฉันมีความสุขมากที่มีโอกาสมาบรรยายเกี่ยวกับงานวิจัยของดิฉันในหัวข้อเส้นผมอาหารและการอพยพการศึกษาด้านโบราณชีววิทยาของมัมมี่จากอารยธรรมโบราณในอเมริกาใต้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ For the rest of this presentation, I'll be speaking in English with Ajantani translating. Before we begin, I would like to note that there are photographs of human remains that will be shown throughout this presentation. ตรงนี้เป็นที่จริงก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนักโบราณคดีที่ทำงานในโลกใหม่หรือในอเมริกาเหนือกลางใต้นะครับว่าถ้าการนำเสนอมีภาพของศพพูดง่ายของคนตายนะครับเขาจะต้องแจ้งก่อนเพราะบางทีอย่างเช่นในอเมริกาใต้เนี่ยอาจจะมีคนพื้นเมืองอยู่ถ้าเขาฟังอยู่เนี่ยแล้วเขาเห็นศพเนี่ยเขาเห็นรูปศพซึ่งอาจจะเป็นบรรพบุรุษของเขาเนี่ยเขาจะไม่แฮปปี้เขาจะออกไปก่อนนะครับหรือบางทีเขาก็จะไม่ให้ฉายเลยก็มีนะครับฉะนั้นในกรณีงานของจีน่าซึ่งเป็นงานซึ่งศึกษามัมมี่นะก็ซากศพพูดง่ายนะครับในอเมริกาใต้เขาก็เลยเตือนพวกเราไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าในงานที่นำเสนอต่อไปนี้มีภาพบางภาพซึ่งเป็นภาพส่วนใหญ่นะครับที่เป็นรูปศพรูปมัมมี่รูปหน้าคนที่ยังมีหนังติดอยู่อย่างนี้นะครับเขาเลยเตือนไว้ก่อนว่าอย่ามีภาพซึ่งพวกเราอาจจะผมคิดว่าในสังคมไทยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ในสังคม
ในอเมริกาเหนืออเมริกากลางอเมริกาใต้ค่อนข้างจะเซนซิทีฟก็เลยเตือนไว้ก่อนนะครับ The Uli collection, named for its 1901 excavator Max Uli, includes the first archaeologically excavated Nazca ceramics. Today, the artifacts and the human skeletal remains that were recovered during this excavation are housed at the Phoebe A. Hearst Museum of Anthropology on the campus of the University of California, Berkeley. Despite the archaeological significance of the Uli collection and the multitude of studies that have examined the ceramics, the partially mummified human skeletal remains from the same excavation have received comparatively little attention. โอเคครับข้อมูลที่จีน่าเขาใช้ในการศึกษาครั้งนี้มาจากแหล่งโบราณคดีซึ่งเคยมีนักโบราณคดีชาวเยอรมันชื่อแม็กซ์อูเล่นะครับที่เขาเคยขุดค้นเมื่อ100 กว่าปีมาแล้วนะครับเมื่อพศ 2444 นะครับซึ่งปัจจุบันคอลเลกชันทั้งซากทั้งโครงกระดูกทั้งมัมมี่แล้วก็โบราณวัตถุเก็บอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่มหาวิทยาลัยแห่งรัฐแคลิฟอร์เนียที่เบิร์กลีย์นะครับข้อมูลส่วนใหญ่ที่เขาใช้ในการศึกษาจะมาจากตรงนั้นนะครับซึ่งที่บอกว่าขุดพบมา100 กว่าปีมาแล้วนะครับแต่ยังไม่มีการวิจัยเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนั้นการขุดค้นเมื่อ100 กว่าปีก็เทคนิคต่างๆเทคนิคการกำหนดอายุเทคนิคอื่นๆยังไม่ได้ก้าวหน้ามากนักนะครับแต่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะว่าแม็กซ์อูเล่ถือว่าเป็นบิดาแห่งโบราณคดีเปรูนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เขาเก็บที่เก็บมาได้เนี่ยจึงมีความสำคัญต่อการศึกษาHere, I present the results of an isotopic analysis of sequential sections of human hair samples from 13 individuals buried at the site of Ocujaje, Ica Valley, Peru. The saying, "you are what you eat," is actually quite true. Using a method called stable isotope analysis, it's possible for us to reconstruct the diet of ancient peoples. This study utilizes carbon, nitrogen, and sulfur stable isotope values from hair samples in order to address questions of Nazca dietary patterns and regional movements across the landscape. The Nazca culture is perhaps most famous for its intricate polychrome potteries, cranial modification practices, and the massive geoglyphic Nazca lines that persist on the landscape of the Peruvian south coast today. In 1901, Max Uli began his excavations at the site of Ocujaje, shown here in red, which is located in the coastal desert of the Ica Valley, Peru. Uli documented what he referred to in his original notes as the newfound style of Ica, which he found alongside human skeletal remains with culturally modified crania, which he described as prolongated shape. These individuals and the associated ceramics were later determined to be from the period known as the early intermediate period, which is approximately 100 BC to 800 AD. ข้อมูลที่จีน่าใช้ในการศึกษามาจากเขาศึกษาเขาเก็บเส้นผมนะฮะของมัมมี่13 คนนี่นะครับจากแหล่งโบราณคดีที่แม็กซ์อูเล่ที่เก็บไว้เมื่อกี้นะครับโดยเขาศึกษาไอโซโทปของธาตุ3 อย่างนะฮะมีไนโตรเจนมีคาร์บอนแล้วก็มีซัลเฟอร์ซึ่งธาตุ3 อย่างนี้นะครับจะมีข้อมูลที่บ่งบอกเรื่องของอาหารเรื่องของการอพยพเรื่องของการติดต่อแลกเปลี่ยนนะครับฉะนั้นในกรณีที่เขาศึกษาเรื่องไอโซโทปทั้ง3 ชนิดนี้เขาใช้เส้นผมเพราะว่าเส้นผมจะเป็นหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งที่สามารถจะบอกเรื่องระยะเวลาของการบริโภคอาหารในช่วงเวลาที่ประมาณใช้เวลาคือในช่วง1 เดือนหรือ1 ปีก่อนเสียชีวิตได้นะครับซึ่งแตกต่างจากข้อมูลที่ถ้าไอโซโทปจากกระดูกนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เขาศึกษาก็โอเคพื้นที่เขาศึกษาก็อยู่ในประเทศเปรูนะครับอยู่ในหุบเขาที่ว่าอีกโอเคซึ่งมาจากแหล่ง2 แหล่งครับ This study focuses on human remains from 2 distinct locations at the site of Ocujaje, which Uli demarcated as Site A, which is circled here in blue, and Site F, which is circled in purple. 7 grave lots were excavated at Site A, and human remains were collected along with associated ceramic vessels from Ocujaje and Nazca styles. โอเคแหล่งที่เขาใช้แหล่งที่มาของข้อมูลก็มาจาก2 แหล่งคือที่บอกไซส์ A กับไซส์ F นะครับซึ่งทั้ง2 แหล่งนี้ก็มีทั้งโบราณวัตถุโดยเฉพาะพวกเซรามิก
นะครับแล้วก็ซากศพเมื่อกี้หรือว่ามัมมี่เมื่อกี้นี่ผมลืมบอกไปว่านาสกาเป็นอารยธรรมดังเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่อย่างหนึ่งของอเมริกาใต้นะครับจุดเด่นของเขาคือเรื่องของเราอาจจะเคยได้ยินชื่อนาสกาไลน์นะครับเส้นที่เป็นนาสกาหรือเป็นภาพขุดลงบนพื้นดินที่เรียกว่าเป็นจีโอกลิฟนะครับแล้วก็มีชื่อเรื่องของการทำพอตเตอรี่ด้วยตกแต่งลวดลายด้วยสีหลายสีมีชื่อเรื่องของเท็กซ์ไทล์สิ่งทอจากหนังจากขนสัตว์จากฝ้ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เด่นก็คือเรื่องของการทำมัมมี่หรือการทำเรียกว่าเป็นโทรฟี่เฮดนะครับที่มีหัวคนนะครับเมื่อกี้เนี่ยAmong the burials at Site A was a skull cache, which is a group of isolated crania. That means the heads were found together, but without the rest of the body. Uli originally called these skulls trophy skulls, such as the example pictured here. Typically, they have a hole bored into the center of the forehead and are fitted with a carrying cord, and the lips are pinned shut with the spines of a cactus. This practice is typically associated with violence, warfare, and power displays, and evidence of trophy heads and skull caches alike are depicted on Nazca ceramics, as shown on this slide. In addition to the skull cache, the excavations at Site A unearthed several potential food sources: 5 bivalve shelves, dark-colored corn found in a large ceramic vessel, a deposit of fruits and sweet potatoes, as well as black and brown beans. โอเคแหล่งไซต์ A นี่น่าสนใจคือนี่คือภาพที่แสดงกะโหลกที่มาจากกรุกะโหลกนะครับแล้วก็พอตเตอรี่มาจากไซต์ A ซึ่งว่าทำเด่นๆของนัสกาคือการทำโทรฟี่เฮดซึ่งผมจะแปลว่าไงนะคือส่วนมากแล้วโทรฟี่เฮดก็จะเป็นการตัดหัวของข้าศึกหรือของเฉลยศึกนะครับจากการสู้รบจากการสงครามนะครับซึ่งเห็นว่าอาจจะมีผ้ามีบางส่วนที่เขามีเชือกร้อยสำหรับถือนะครับแล้วก็ลิ้นที่ปากจะถูกเย็บด้วยหนามกระบองเพชรนะครับซึ่งลักษณะเด่นๆของโทรฟี่เฮดในวัฒนธรรมนัสกาจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่คำถามที่จีน่าสนใจก็คือว่าโทรฟี่เฮดแสดงถึงความรุนแรงจริงหรือเปล่าหรือว่าโทรฟี่เฮดเนี่ยนะเป็นเรื่องของการบูชาบรรพบุรุษแล้วก็จะพูดอีกทีหลังนะครับแต่ว่าโดยที่เคยคุยส่วนตัวเขาบอกเลยว่าเขาเคยพูดว่าที่เขาศึกษาโทรฟี่เฮดเนี่ยเพราะว่ามีความเชื่อว่าโทรฟี่เฮดเป็นศีรษะของเฉลยศึกนะครับที่ได้มาจากการต่อสู้จากการทำสงครามแต่เขาอาจจะมีแนวคิดที่แตกต่างจากนั้นไปนะครับ A total of 23 grave lots were excavated at Site F. Uli later indicated that the adults at Site A were interred in a flexed position against the wall of the tomb, with a variable amount of pottery, while the juveniles were buried inside ceramic vessels, and typically were interred along with textiles. นี่คือไซส์ F นะครับไซส์ F ซึ่งก็คล้ายๆกับไซส์ A คือมีพบโครงกระดูกพบกะโหลกที่สำคัญคือพบเท็กซ์ไทล์หรือสิ่งทอซึ่งมีลวดลายนะฮะอาจจะเป็นลายทั้งลายธรรมชาติลายคนต่างๆด้วยนะครับซึ่งเป็นที่มาของข้อมูลส่วนหนึ่งที่จีน่าใช้ในการศึกษาครับ Originally, Uli noted that Site A and Site F were from the same time period. However, in 1970, when archaeologist Donald Prue re-examined the ceramics that were excavated from Site A, he wrote that Uli mixed 2 grave lots from different cultures and confused older Paracas and Nazca-style ceramics at Site A. Prue asserted that Site A is actually a mixed cemetery of both older Paracas and more recent Nazca graves. โอเคนี่ก็เป็นที่มาของคำถามวิจัยอย่างหนึ่งก็คือว่าแต่เดิมเชื่อกันว่าไซส์ A กับไซส์ F อายุเท่ากันนะครับอายุโดยดูจากการลวดลายของการตกแต่งบนผิวภาชนะนะครับแต่ว่าจีน่าอาจจะมีคำถามอื่นที่เขาเชื่อว่าอาจจะมาจากคนละยุคสมัยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะ Many questions remain regarding the site of Ohukahe as well as its significance within Nazca civilization. The modern technique of stable isotope analysis, a method that was not available at the time of Uli's excavations, provides a means by which we can approach older museum collections with new research questions. I will now present the research questions that were examined in this study.
โอเคก็ถือเป็นโอกาสดีที่ว่าจีน่าเขาจะได้นำเสนอเรื่องของ isotope study เพราะว่าในช่วง100 กว่าปีมาแล้วมันยังมีเทคนิคนี้ยังไม่มีการใช้เทคนิค isotope ที่ใช้ในการศึกษาหลักฐานโบราณเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนะครับคศ1980ถ้าผมจำไม่ได้ถ้าผมจำได้ไม่ผิดนะครับก็ประมาณเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีมาแล้วแต่ช่วงที่มีการขุดค้นครั้งแรกมันยังไม่มีการวิเคราะห์ด้วยเทคนิคนี้นะฮะตอนนี้มีแล้วเขาก็เลยคิดว่าน่าจะใช้เทคนิคนี้ในการตรวจสอบคำถามบางอย่างอันนั้นแรกคือคำถามเกี่ยวกับอายุสมัยAs I have noted very briefly, both Paracas and Nazca phase pottery were found at Site A, while only Nazca pottery was found at Site F, which raises the question of whether these sites were in fact from the same time period, or if Site A predates Site F. To address this question, we can turn to a dietary data set in order to corroborate that with the ceramic data that we already have from Peru's 1970 reinvestigation. The Nazca, like most societies in the Andes, incorporated increasing quantities of maize, corn, into the diet over time. Given the regional trends, this study hypothesizes that if Site A and Site F were from different time periods, the individuals in this study would have different isotopic values. The later time period would reflect a diet with more maize consumption than the earlier time period. If Site A and Site F were from the same time period, there would be no significant difference between the diets, and therefore no difference between the isotopic values. โอเคนี่แหละที่เขาใช้การวิเคราะห์ไอโซโทปเพื่อจะตรวจสอบอายุสมัยคืออย่างนี้ถ้าเชื่อว่าไซส์ A กับไซส์ F เป็นคนละยุคนะครับผู้คนในช่วงไซส์ A ซึ่งอาจจะเก่ากว่านี่นะครับอาจจะกินอาหารอีกแบบหนึ่งนะหรือผู้คนในช่วงไซส์ F ก็จะกินอาหารอีกแบบหนึ่งความแตกต่างของอาหารอาจจะบอกช่วงความแตกต่างของอายุก็ได้ของอายุสมัยหมายความว่ามันมีข้อมูลที่บ่งบอกอยู่แล้วว่าอย่างเช่นการบริโภคข้าวโพดหรือเมสนะครับซึ่งถ้าเป็นรุ่นแรกๆจะบริโภคข้าวโพดน้อยอายุสมัยหลังๆจะบริโภคข้าวโพดมากขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าข้อมูลจากเส้นผมของคนเนี่ยนะที่จากไซส์ A ถ้ามีการกินข้าวโพดน้อยนะฮะและไซส์ F มีการกินข้าวโพดมากกว่าแต่ว่า A ก็ต้องเก่ากว่า F อย่างนี้เป็นต้นหรือถ้า2ไซส์นี้อายุเท่ากันอยู่ในหรือร่วมสมัยกันปริมาณของข้าวโพดนะที่มันจะสะท้อนออกมาทางไอโซโทปนี่นะครับนะมันต้องปริมาณพอๆกันนะครับเขาต้องการตรวจสอบคำถามนี้ด้วยนะครับ The next research question centers on the skull cache, which Uli originally termed trophy heads. The so-called trophy heads from the skull cache at Ohukahe do not fit with the typical visual criteria for trophy heads. They do not have a hole bored through the center of the forehead, they do not have a carrying cord, and their lips are not pinned shut, which leads to the question of if these skulls may have served another purpose. I hypothesize that if these individuals whose heads were interred in the skull cache were in fact trophy heads, they would be of non-local origin and have isotope values significantly different from the rest of the mortuary population, as trophy heads are typically associated with warfare against outside groups. However, if the individuals did not have dietary practices that differed significantly from others at Ohukahe, this may signal that the trophy heads were part of the same group and that the isolated heads represent another type of ritual practice. ครับอันนี้ก็อีกคำถามวิจัยหนึ่งที่เขาต้องการจะตรวจสอบก็คือว่า trophy head นะฮะโดยทั่วไปแล้วเชื่อกันว่าเป็นศีรษะจากเฉลยศึกจากคนที่เป็นศัตรูนะฮะแล้วก็ตัดคอมาแล้วก็มามีเชือกมีในร้อยแล้วก็ที่บอกว่าเย็บริมฝีปากด้วยหนามกระบองเพชรเนี่ยนะฮะเขาพบว่าในกรณีของไซส์ที่เขาศึกษาเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปอย่างเช่นบางกะโหลกไม่มีเชือกร้อยสำหรับถือหรือริมฝีปากก็ไม่ได้ถูกเย็บด้วยหนามกระบองเพชรนะครับซึ่งเขาเชื่อว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นโทรฟี่เฮดในนิยามทั่วไปก็ได้นะครับอาจจะเป็นพฤติกรรมการแสดงออกเชิงพฤติกรรมอย่างอื่นซึ่งไม่ใช่กะโหลกของคนที่เป็นศัตรูหรือคนที่เป็นเชื้อสิทธิ์จากแหล่งอื่นอาจจะเป็นคนในชุมชนนั่นแหละครับเขาต้องการตรวจสอบเพราะว่าอาหารจะบอกที่บอกว่าการวิเคราะห์ด้วยไอโซโทปอาหารจะบอกถ้าเป็นคนต่างถิ่นอาหารแบบหนึ่งถ้าเป็นคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันอาหารน่าจะคล้ายกันกับคนอื่นๆนะกับรูปของศพอื่นๆที่เป็นคนในชุมชนนะครับ The final question in this research study is about marine resource consumption.
Here we can see common motifs on Nazca ceramics, which show fish, whales, and a man with a fishing net. An ongoing debate in Nazca research remains regarding how much marine protein Nazca people utilized. Were marine resources a common source of dietary protein, or was it a diet of last resort if crops failed? So were people going to the coast only if they had no other choice? This is an important question because it is well established that diet can be an integral part of cultural identity. I hypothesize that even though they were nearly 40 kilometers from the coast, the Nazca clearly demonstrated the importance of sea creatures on ceramic iconography and likely utilized the marine resources more than we might anticipate. This study predicts that we would find evidence of marine resource consumption that varied in importance over the course of an individual's final months of life. If this is true, we would see an increase in nitrogen and sulfur values at the same time during certain periods of life. โอเคอันนี้คำถามต่อไปอีกอันหนึ่งที่เขาต้องการจะตรวจสอบก็คือเรื่องแบบแผนการบริโภคโดยเฉพาะการบริโภคอาหารที่มาจากแหล่งน้ำหรือเฉพาะจากทะเลนะครับคือแต่เดิมก็เชื่อกันว่าชาวนาสกาไม่ค่อยกินอาหารทะเลนะครับก็บอกว่าเป็นคนที่นะ coastal but not littoral อาศัยอยู่ใกล้แหล่งชายฝั่งแต่ไม่ค่อยกินอาหารจากแหล่งน้ำทะเลนะครับแต่เขาเชื่อว่าอย่างในรูปวาดต่างๆบนพอตเตอรี่คือมักจะมีรูปปลารูปสัตว์ทะเลอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเขาก็เชื่อว่าอาหารเหล่านี้อาจจะเป็นอาหารสำคัญก็ได้ไม่ใช่เป็นอาหารที่กินเมื่อถึงเวลาข้าวยากหมากแพงคือข้าวโพดไม่มีแล้วอาหารอย่างอื่นไม่มีแล้วถึงจะมากินปลาหรือจะมากินอาหารจากทะเลเขาคิดว่าข้อมูลไอโซโทปจากธาตุที่ว่าซัลเฟอร์เนี่ยจะเป็นตัวบอกซัลเฟอร์จะเป็นธาตุอย่างหนึ่งที่บอกถึงอาหารที่อยู่ใกล้แหล่งทะเลนะครับถ้าปริมาณของซัลเฟอร์สูงนะครับแต่ว่าคนนั้นกินอาหารที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเยอะนะครับหรืออาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือแหล่งใกล้มหาสมุทรหรือใกล้ชายฝั่งมหาสมุทรนะครับ Now I will present the methodological approaches utilized in this research study, including bioarchaeology and stable isotope analysis. Bioarchaeology is the study of ancient and historic human skeletal remains. Bioarchaeology seeks to interpret skeletal remains as a dynamic material that is shaped by cultural processes during life and death. It employs biocultural models that synthesize the social, cultural, physical, and environmental influences that shape the human skeleton. ในการตรวจสอบคำถามที่กล่าวมาเมื่อกี้นะจีน่าใช้วิธีการศึกษาอยู่2อย่างคือ1การศึกษาในที่ว่าเป็นโบราณคดีเชิงชีววิทยาหรือ bioarchaeology การศึกษาโดยใช้หลักฐานโบราณคดีหรือจากภาพวิทยาการศึกษาลักษณะทางกายภาพเรื่องของเพศเรื่องของวัยเรื่องของอื่นๆของคนจากซากที่เหลืออยู่นะครับ At the most fundamental level, standard protocols for skeletal analysis include approximating age, determining sex, analyzing skeletal and dental pathologies, detailing cultural modifications of the body if present, which would include cranial modification or dental modification, and recording any other relevant data. For this research, age estimation and sex determination were among the most important skeletal variables for this study. โอเคในการศึกษาด้าน bioarchaeology เขาก็ดูจากโครงกระดูกนะครับว่าเป็นอย่างนั้นก็พูดเรื่องเซ็กส์เรื่องเอจเรื่องอายุเรื่องเพศนะครับหรือเรื่องอาจจะวัยด้วยนะครับจากซากมัมมี่ที่เหลืออยู่นะครับ In addition to standard bioarchaeological analyses, stable isotope analysis was also implemented. Any type of protein in the body can be sampled for stable isotope analysis, and for archaeological samples, this typically means that we're sampling bones and teeth because that's what preserves in the archaeological record. However, in cases of excellent preservation, like that of the Nazca mummies in this study, hair, fingernails, and skin are also viable sources for samples. These samples can help us determine what types of plants and animals a person ate during different periods of their lifetime. Okay, ครับวิธีการศึกษาที่2คือ isotope analysis โดยเขาจะที่บอกใช้ตัวอย่างเส้นผมนะครับเพื่อที่จะดู
อาหารดูไอโซโทปของธาตุ3อย่างที่บอกไปแล้วนะไนโตรเจนคาร์บอนแล้วก็ซัลเฟอร์นะครับซึ่งที่จริงแล้วการศึกษาด้วยวิธีการเรียกว่าไอโซโทปอนาลิซิสสามารถใช้กับหลักฐานอื่นๆด้วยอย่างเช่นเล็บก็ได้นะครับถ้ามีเล็บหนังก็ได้นะครับคือซอฟต์ทิชชู่ทั้งหลายที่มันเหลืออยู่นะฮะกระดูกก็ได้ฟันก็ได้นะครับแต่ในกรณีของเขาเนี่ยเขาจะใช้เส้นผมซึ่งเดี๋ยวมันจะมีข้อดีกว่าอย่างอื่นอยู่เหมือนกันนะฮะ Isotopes are different forms of the same element. They have the same number of protons and electrons, but a different number of neutrons. This results in isotopes that have the same atomic number but different masses, and therefore different properties. So for example, carbon-12 is light while carbon-13 is heavy, and lighter isotopes react more quickly than heavier isotopes. To talk about isotopes, we compare heavy and light isotopes as a ratio. ตรงนี้ผมอาจจะแปลยากนิดนึงผมก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องของทางด้านเคมีนะครับแต่ว่าหลักการของไอโซโทปก็คือเขาจะคือไอโซโทปที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยเขาจะใช้ unstable ใช้ stable isotope ไอโซโทปเสถียรซึ่งเราอาจจะรับคาร์บอนรับไนโตรเจนซัลเฟอร์จากสิ่งแวดล้อมเมื่อมันอยู่ในร่างกายเราแล้วเนี่ยมันจะคงที่นะครับโดยไอโซโทปมันก็มีหลายชนิดอย่างถ้าคาร์บอนเขาก็ใช้ที่เป็น stable isotope ของคาร์บอนคือคาร์บอน12กับคาร์บอน13ซึ่งจะมีปริมาณอะไรนะปริมาณโปรตอนเท่ากันแต่ปริมาณนิวตรอนต่างกันเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นheavy isotope light isotope ซึ่งจะมีผลต่อการสังเคราะห์แสงของพืชมันจะช่วยให้เราแบ่งประเภทของพืชได้ที่เขาเรียกเดี๋ยวเขาจะพูดถึงว่าพืช C3 พืช C4 นี่นะครับ The difference between heavy and light isotopes plays a role in fractionation, which makes stable isotope analysis a useful methodology for examining dietary patterns. Plants that use different photosynthetic pathways, for example, C3 plants and C4 plants shown on this graph, they have different photosynthetic pathways and therefore have different fractionations. So in the end, they have different stable isotope values. And these differences are expressed in per mil, using delta notation, which you can see at the bottom. It's the delta 13C. โอเคอันนี้ก็เป็นภาพเพิ่มเติมก็คือว่าคือคาร์บอนไอโซโทปของพืชเนี่ยมันมีกันนะกระบวนการสังเคราะห์แสงนะฮะหรือว่า fractionation หรือphotosynthesis pathway เนี่ยแตกต่างกันคือพืชในโลกนี้จริงๆจะมีอยู่3ชิ้นหลักๆนะฮะในแง่ของการสังเคราะห์แสงวิธีการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับคือเรียกพืช C3 ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพืชบนโลกเนี่ยนะฮะน่าจะ 80-90% มั้งของพืชบนโลกเนี่ยเป็นพืช C3 นะฮะที่เหลือ3-10% เป็นพืช C4 นะครับก็คือโอเค C3 C4 ต่างกันแค่วิธีการสังเคราะห์แสงของพืชนะครับอย่างพืช C3 เขาจะสังเคราะห์แสงเมื่อตัวอะสโตรมาตาหรือว่ารูพรุนในใบนะฮะที่มันเปิดแล้วก็มีคาร์บอนเข้าไปเขาถึงจะสังเคราะห์แสงได้อย่างนี้นะครับซึ่งมันมีความแตกต่างกันนะครับในแง่ของวิธีการสังเคราะห์แสงทำให้เราสามารถระบุค่าของคาร์บอนได้นะครับจากตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นถ้าเรากินพืชเข้าไปเนี่ยนะครับถ้าเรากินข้าวซึ่งก็จะมีค่าไอโซโทปแวลูของคาร์บอนเนี่ยแตกต่างจากอ้อยอย่างนี้นะครับนะต่างเพราะว่าอ้อยกับข้าวเป็นคนละชนิดกันนะข้าวน่าจะเป็น C4 อ้อยน่าจะเป็น C3 นะอย่างนี้นะ C3 plants like potatoes, rice, spinach, wheat, and 95% of plants on the planet typically have carbon values that range from -20 to -35 per mil. เนี่ยฮะตัวอย่างพืช C3 ซึ่งเป็นพืชเนี่ย 95% พืชอยู่บนโลกเนี่ยจะเป็นพืช C3 นะฮะส่วนใหญ่นะฮะ However, C4 plants like maize, millet, sorghum, and sugarcane have carbon isotope values that are less negative, typically between -8 to -18 per mil. And this is a result of higher water stress that changes the stomata, that changes how the stomata react to the environment. They're much more conservative with water, and that ends up changing the value of the C4 plant. พืช C4 ซึ่งเป็นพืชส่วนน้อยนะฮะที่มีอยู่บนโลกเนี่ยแต่ว่าจะเป็นพืชที่มีลักษณะพิเศษคือสามารถจะดึงน้ำเนี่ยจากสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างจะแห้งแล้งได้นะครับส่วนใหญ่พืช C4 จะเป็นพืชที่
ทนแล้งนะครับใช้น้ำน้อยนะครับอย่างที่บอกว่ามีข้าวโพดมีอ้อยมีมิลเลตข้าวฟ่างพวกนี้นะครับนะโทษนะค่าdata value ของพืช C4 ก็จะอยู่ระหว่างเนี่ย-8ถึง-18นะครับถ้าพืช C3 ค่าเขาเรียกว่าพาร์ทเพอร์มิลเนี่ยก็จะมากกว่านั้นจริงๆแล้วเราวัดเพื่อที่จะเอาค่าออกมาให้ได้ค่า isotope value นะครับ Similarly, nitrogen values increase with every trophic level, so from plant to herbivore to omnivore and finally to carnivores. Nitrogen isotopes enable us to see what kinds of animals ancient humans consumed. โอเคนี่อีกธาตุอีกที่หนึ่งคือไนโตรเจนเมื่อกี้คาร์บอนใช้ในการศึกษาพืชว่าคนกินพืชอะไรนะครับไนโตรเจนใช้ในการศึกษาคนกินโปรตีนอะไรนะครับคือโปรตีนมาจากไหนมาจากสัตว์ก็คือถ้าคาร์บอนแพลนนะฮะไนโตรเจนแอนิมอลพูดง่ายนะครับซึ่งหลักการเดียวกันนะครับสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีค่าของไนโตรเจนเนี่ยแตกต่างกันนะวัวควายหมูหมากาไก่เนี่ยก็จะมีซิกเนเจอร์ค่าไนโตรเจนแวลูต่างกันออกไปนะครับ Finally, we have sulfur isotopes. Sulfur values increase with proximity to the coast, and so people on the coast or those who eat seafood will have levels close to that of seawater, which is 20 per mil. โอเคนี่ธาตุชนิดที่3ที่เขาใช้ในการศึกษาคือซัลเฟอร์ซึ่งข้อดีของซัลเฟอร์คือมันจะบอกเรื่องของการอาศัยที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำที่บอกนะยิ่งดูค่าอย่างฮะถ้าสีเหลืองๆซึ่งห่างจากทะเลเนี่ย